ทำเกษตรแบบไหนถึงจะมีรายได้แบบมั่นคงนะครับจริงๆไม่ใช่แค่การเกษตรนะครับไม่ว่าจะทุกอย่างเนาะการทำธุรกิจการทำอะไรต่างๆนะครับรวมถึงเกษตรกรเองนะไม่ว่าจะปลูกพืชกระแสหลักพืชกระแสรองหรือว่าพืชอื่นๆนะครับความมั่นคงเนี่ยมันพูดลำบากเนาะมันพูดยากนะครับแต่ถ้าจะให้มั่นคงจริงๆนะอย่างแรกนะครับต้องมีที่ดินเป็นของตัวเองก่อนนะครับที่ดินเนี่ยมันซื้อมันขายมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบางคนบอกว่าโอ้ซื้อที่ดินมาเก็งกำไรแล้วมันขาดทุนแบบนี้นะแต่ถ้ามองในระยะยาวนะครับ5 ปี10 ปี20 ปีรวมถึง30 ปีเนี่ยที่ดินเนี่ยราคามันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าเรามีที่ดินเป็นของตัวเองนะความมั่นคงมันก็เกิดกับเรานะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยไปเช่าเขาอยู่เนี่ยความมั่นคงมันก็ไม่มีถูกไหมครับยิ่งถ้าเราไปซื้อหลังๆนะหลังจากที่เราแบบอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะเหนื่อยไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยใครที่พอมีแรงนะพอที่จะหาที่ดินเป็นของตัวเองได้นะครับเอาไว้เถอะนะเอาไว้เถอะนะครับมันไม่ได้แบบเสียภาษีอะไรมากขนาดนั้นนะครับยิ่งถ้าเรามาทำเป็นเกษตรเนี่ยภาษีมันก็ลดลงไปเพราะเราใช้ประโยชน์จากที่ดินนะครับพวกที่เสียกันเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษีที่ดินเปล่านะครับคือพื้นที่ดินตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์ทางรัฐเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะปล่อยให้มันแบบว่างเปล่านะครับหรือว่าปล่อยเป็นที่นายทุนทั่วไปแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแท้จริงนะครับเขาก็เลยเรียกเก็บภาษีตรงนั้นนะครับหนึ่งก็คือที่ดินนะมีที่ดินของตัวเองก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองได้นะครับมั่นคงทั้งทางด้านอาหารนะครับมั่นคงทั้งทางด้านการอยู่อาศัยนะครับ2ที่จะมั่นคงจริงๆก็คือลูกค้านะครับอันนี้พูดตรงๆนะไม่ว่าเราจะปลูกอะไรจะขายอะไรนะครับธุรกิจอื่นเอาแนวคิดนี้ไปใช้ได้หมดนะครับถ้าเรามีลูกค้าอยู่ในมือถ้าเรามีลูกค้าที่เขาพร้อมที่จะซื้อของกับเราลูกค้าที่มีความจริงจังจริงใจกับเราเนี่ยคือความมั่นคงจริงๆนะครับมันไม่เหมือนกับการที่เราปลูกแล้วเราขายส่งเป็นล็อตๆหรือว่าปลูกเสร็จก็ขายให้กับพ่อค้านะครับที่เขามารับหรือว่าตัวกลางพวกนี้อันนี้ไม่ถือเป็นความมั่นคงนะครับมันอยู่ได้แต่มันไม่รวยนะครับลองไปดูก็ได้ทำเกษตรแบบบ้านๆทั่วไปเนี่ยนะครับ50 ปี30 ปี20 ปีกระทั่ง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเดิมแพทเทิร์นเดิมนะครับปลูกเวลาจะปลูกเนี่ยไปขอเมล็ดพันธุ์เข้ามานะครับต้องการมาดูว่าจะปลูกอะไรบ้างข้าวโพดหมู่บ้านหนึ่งก็มีเจ้าหนึ่งถูกไหมครับตำบลหนึ่งอาจจะมีสัก4 เจ้า5 เจ้าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่นะอย่างบ้านผมตำบลหนึ่งนะมีเจ้าใหญ่ๆที่เขารับนะครับหรือว่าเขามาเป็นคนปล่อยเมล็ดเนี่ยประมาณ4 เจ้า5 เจ้าประมาณนี้ลดหลั่นกันไปแล้วแต่ปีนะครับบางปีก็6บางปีก็เหลือ3 เจ้าแล้วแต่ราคานะครับเวลาที่เราไปเอาเมล็ดเขามาเนี่ยเราต้องขายส่งให้เขาขายตรงกับเขานะครับชาวบ้านก็จะไปถามว่าปีนี้ลุงขอปลูกกับของเราได้ไหมให้กี่บาทแบบนี้นะครับเขาก็จะประกันราคาให้เราอาจจะกิโล8 บาทบางปีก็กิโล10 บาทบางปีดีหน่อย12 14แล้วแต่ปีนะครับ1ก็คือเมล็ดเราเอาจากเขาไม่ใช่ฟรีนะครับเมล็ดเนี่ยไปเอาที่เขามานะเขาคิดราคาเมล็ดแล้วครับ1ต่อ1รอบนะครับเขาได้กำไรไปแล้วเม็ดคลุกพวกนั้นนะครับ2ปุ๋ย ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็ต้องไปเอาจากเขาถูกไหมครับเพราะเขาส่งเมล็ดให้เรานะปุ๋ยก็ต้องใช้ของเขานะครับกำไรครั้งที่2นะครับ3เวลาฮอร์โมนที่จะต้องพ่นนะครับสารอะไรต่างๆจากเขาเหมือนเดิมรอบที่3นะครับคือรอบแรกเนี่ยยังไม่ทันปลูกนะเขากำไรไปแล้วนะครับกำไรเมล็ด1 รอบ2กำไรส่วนปุ๋ยนะครับเราเอามาทีนึงเนี่ยบางคนก็ไปเอามาทีละ5 กระสอบแต่ส่วนใหญ่เอามาทีละล็อต20 กระสอบอย่างเงี้ยขนมาทีเดียวมันจะได้จบนะครับไม่เสียเวลาไปเอากับเขาหลายรอบ2แล้วนะ3ก็คือพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนถูกไหมครับฮอร์โมนก็อีกรอบนึงนะ สังเกตว่าเขากำไรเป็นระยะเป็นรอบๆไปนะครับหลังจากนั้นคืออะไรหลังจากนั้นคือการขายเนี่ยมันคิดกำไรกันอยู่แล้วเนาะมันต้องเสียเวลาไม่ต้องยุ่งยากนะครับชั่งกิโลได้เท่าไหร่เขาก็คิดให้เท่านั้นนะครับเขาไปขายต่อเขาก็กำไรอีกรอบนึงแต่เงินได้เมื่อไหร่ เอาจริงๆนะขายวันนี้นะครับหักลบกบหนี้เสร็จปุ๊บไม่ได้วันนี้นะเงินนะครับบางเจ้าดีหน่อยแต่เห็นน้อยมากนะครับวันนี้หักลบกันเลยจ่ายเลยเงินสดอันเนี้ยเวิร์กมากรักษาเขาไว้ให้ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะมาเอาเดือนหน้าเพราะเขาเอาผลผลิตของเรานะครับไปขายเสร็จปุ๊บเขาไปหมุนนะได้รอบนึงได้เท่าไหร่เขาค่อยมาจ่ายให้เรานะครับเราเป็นคนปลูกทำไมได้เงินเป็นคนสุดท้าย
ลองถามตัวเองดูนะครับว่าแบบนี้มันไหวหรือเปล่าแล้วที่ผมเห็นทำกันตามมาเลยนะข้าวโพดนะครับเผลอๆเดี๋ยวนี้ก็มีลงพวกอย่างอื่นด้วยนะพวกโกโก้อะไรพวกนี้นะครับลำไยนี่แทบจะล้มเลยนะครับเนี่ยแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลยคนที่รวยไม่ใช่คนปลูกแล้วทำไมคนปลูกถึงไม่ยอมปรับเปลี่ยนอันนี้ผมพยายามที่จะยัดเยียดเข้าไปนะครับยัดเยียดองค์ประกอบต่างๆเข้าไปยัดเยียดการตลาดเข้าไปจริงๆเราเอาไปขายได้ขายตรงกับบริษัทได้เพียงแต่ปริมาณที่เขาจะรับเนี่ยบางทีเขารับเยอะนะครับสมมติว่าปกติสวนเราเนี่ยปลูกได้สัก10 ตันอย่างเงี้ยนะครับแต่เขารับล็อตท่าน100 ตันอย่างเงี้ยเรารวมตัวรวมกลุ่มกันได้นี่เพราะว่าเวลาปลูกเนี่ยเราปลูกพร้อมกันหมดเลยมันจะเสียเวลาแค่การรับการส่งนะครับบางทีบริษัทเขาก็มีลดนะถ้าสมมติว่าเขาตัดพ่อค้าคนกลางออกไปได้เนี่ยแล้วเรายิงตรงได้เนี่ยเขาลดนะครับเขาลดราคาเขาบวกราคาอะไรให้เพิ่มเราไปลบไปกบหนี้กันได้เราคุยกันได้อย่างเงี้ยรวมตัวกลุ่มกันมามันจะได้ตัดปัญหาตัดช่องว่างตรงนี้ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการน่ะมันไม่ใช่พวกนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกจริงๆก็คือไปหาลูกค้าตรงเราปลูกเราก็ต้องขายตรงให้เขาเลยแล้วพืชเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องไปหาใครที่มาเสนอเนี่ยลองคิดดูก่อนนะลองไปเทียบลองไปลดหลั่นกำไรดูก่อนนะครับถ้าอยากให้มันยั่งยืนอยากให้มันมั่นคงจริงๆเนี่ยลูกค้าควรจะอยู่กับเรานะลูกค้าเนี่ยหมายถึงว่าทั้งบริษัทนะครับทั้งองค์กรต่างๆที่เขาต้องการพืชชนิดนี้นะครับไปในระยะยาวๆเนี่ยบริษัทหนึ่งเนี่ยทำสินค้าเนี่ยบางอย่างนะครับอยู่กันเป็น30 ปี40 ปีก็ค้าขายกันอยู่กับเจ้าเดิมนะลองไปแทรกลองไปหาดูนะบางอย่างเนี่ยเราเข้าไปได้นะครับเราอย่าไปกลัวบริษัทเนี่ยพร้อมจะเปิดรับเสมอนะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามีระบบนะครับมันไม่เหมือนพ่อค้าคนกลางนะบริษัทใหญ่ๆพวกนี้เขามีบินเขามีเอกสารอะไรเรียบร้อยเราแค่ต้องพร้อมที่จะเข้าไปเสนอนะครับรวมกลุ่มกันไปก็ได้อีกอย่างหนึ่งพืชนะครับอย่าไปเน้นพืชกระแสเนี่ยมันไม่มั่นคงมันวูบวาบนะครับถ้าใครจะทำเป็นกระแสนะผมแนะนำว่าดูแนวโน้มให้ชัดเจนถ้าเรายังอยู่ในต้นของแนวโน้มเนี่ยเข้าได้ขายไปสักพักพอราคาเริ่มตกก็ออกก็ปล่อยนะครับไม่ต้องไปอยู่กับมันยาวสิ่งที่จะอยู่ไปยาวๆเนี่ยควรจะเป็นพืชที่มันมีราคานิ่งๆนะครับอยู่กันไปอย่างเงี้ยนะแต่เราไปเน้นที่ปริมาณกับเน้นที่ลูกค้าแทนนะครับอย่างเช่นพวกสมุนไพรผมพยายามจะอัดนะสมุนไพรพวกพืชผักสวนครัวแบบพืชตระกูลที่มันหายากนะครับไม้ป่าอะไรพวกนี้นะครับคือคนเนี่ยมันมีความต้องการตลอดนะครับแต่ผู้ผลิตมันมีน้อยเพราะมันไม่ใช่พืชกระแสหลักนะครับรัฐบาลก็ไม่ได้ดันภาคสาธารณะอะไรเขาก็ไม่ได้ส่งเสริมนะครับแต่ถ้าไปเทียบดูนะกับเกษตรกรทั่วไปนะครับพืชหลักที่เขาส่งเสริมเนี่ยคือมันไม่ได้คุ้มค่าเลยนะครับราคาเนี่ยข้าวเนี่ยปีหนึ่งเขาส่งเสริมเท่าไหร่ เขาอุดหนุนให้มาเท่าไหร่ลองไปเทียบลองไปวัดดูนะครับหักกับปุ๋ยหักกับยาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยแทบจะไม่เหลือนะครับรวมเงินค่าอุดหนุนเนี่ยชาวบ้านก็ไปหวังกับค่าอุดหนุนเนี่ยว่ามันจะเป็นกำไรเราไม่เหลือนะครับลองไปหันดูลองไปปลูกพืชอย่างอื่นดูบางทีเนี่ยกำไรมันอาจจะเยอะมากกว่านั้นก็ได้นะครับต้นทุนก็จะได้ต่ำลงด้วยบางพืชเนี่ยใช้ปุ๋ยน้อยมากนะแต่เราแทบไม่เห็นมันเลยนะครับอ่ะผมให้ดูเนี่ยอย่างผักสวนครัวผักพื้นบ้านพวกนี้ขายได้เรื่อยๆนะครับเล็บคุดอย่างเงี้ยเล็บคุดเนี่ยออกต่อรอบต่อบินผมนะ100 ต้นนะครับเป็นกระถางบางทีก็อัดเป็นแบบกระเป๋าเล็กๆนะครับบางทีก็ล้างรากส่งเนี่ยลองไปทำดูนะลองไปหาตลาดดูตลาดที่ผมใช้เดี๋ยวนี้นะครับมันก็ตลาดออนไลน์ทั้งนั้นนะครับเราอย่าไปอยู่กับจุดเดิมนะครับเราอย่าไปอยู่กับพ่อค้าคนเดิมลองหาตลาดใหม่ดูนะเอาว่าเราเนี่ยเสพข่าวจากไหนเรากำลังซื้อของจากที่ไหนนะครับพาตัวเองไปเป็นคนขายในจุดนั้นพาตัวเองไปเป็นคนขายในแพลตฟอร์มนั้นนะครับถ้าเราดู TikTok อยู่เราก็ขายของใน TikTok นะครับถ้าเราซื้อของใน Shopee ใน Lazada อยู่เราก็เป็นคนขายในนั้นนะครับถ้าเราขายของถ้าเราสั่งของในเฟซนะครับเราก็ไปขายของในเฟซแค่นั้นเองนะครับเพียงแต่ความแตกต่างมันจะมีแค่นี้ว่าเวลาที่เราขายของในแพลตฟอร์มที่มันค้าขายโดยตรงนะครับ TikTok Lazada Shopee พวกนี้นะครับเขาจะมีค่าธรรมเนียมก็เหมือนกับค่าฝากร้านค่าแบบลงขายสมมุติเราไปขายของที่ตลาดถูกไหมครับเขาก็มีเจ้าของตลาดที่จะเดินมาเก็บเงินอันนี้เหมือนกัน
คล้ายๆกันนะครับก็ลองไปศึกษาดูแต่พวกนี้มันจะกระจายสินค้าได้ไวนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ผมแนะนำว่าเป็น Facebook เปิดเพจไปก่อนสร้างตัวตนขึ้นมานะครับอย่าไปลงอะไรที่มันเลื่อยเปื่อยนะอย่างพวกแบบชีวิตประจำวันเราเงี้ยลูกค้าเขาไม่ได้อยากดูลูกค้าเขาไม่ได้อยากเห็นนะครับใครเพาะเห็ดสมมุตินะว่าเป็นขายเห็ดอยู่เพาะเห็ดขายอะไรเงี้ยครับเขาไม่ได้อยากดูเราเล่นกับลูกกับหลานนะครับเขาอยากดูเห็ดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ลงแต่เรื่องเห็ดลงวิธีการปลูกของเราลงวิธีการเก็บของเราเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับใครทำข้าวอยู่ปลูกข้าวสีข้าวขายเป็นกระสอบอะไรเงี้ยนะครับก็ให้เขาดูตั้งแต่วิธีการปลูกวิธีการทำเนี่ยมันถึงจะตรงกลุ่มลูกค้านะครับไม่ใช่เป็นลงลูกเล่นกับลูกเล่นกับหมาอันเนี้ยไม่เกี่ยวเขาจะเบื่อนะครับเขาจะทิ้งเขาคิดว่ามันเป็นเพจที่มันไม่น่าสนใจแล้วก็ข้อมูลอาจจะไม่ตรงพวกนี้นะครับเวลาที่เราดูสังเกตตัวเองก็ได้นะครับเวลาที่เราดู TikTok ดูอะไรพวกนี้แป๊บเดียวเราก็ปัดทิ้งละแป๊บเดียวเราก็ปัดทิ้งละลูกค้าก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่ตรงสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็ปัดทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเอาไปลงเอาไปเป็นข้อมูลในนั้นให้เขาได้เลือกได้ชมเนี่ยควรจะตรงกับสิ่งที่เขาต้องการคิดแทนเขาก็ได้นะครับสมมุติว่าผมจะขายพวกเนี้ย ผักแปมผักสวนครัวพวกนี้นะครับผมก็จะลงแต่พวกนี้ลงตั้งแต่วิธีการที่ผมเพาะนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างเพาะกับดินแบบไหนนะครับความใส่ใจของเราที่เราพยายามใส่ใจลงไปเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับอย่างพวกเล็บคุดเนี่ยผมก็จะแยกพันธุ์ให้ดูนะว่าแต่ละต้นแต่ละพันธุ์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างเล็บคุดทั่วไปเนี่ยใบมันใหญ่แบบนี้เนาะเนี่ยผมเด็ดให้ดูนะครับใบแบบนี้นี่แล้วก็จะมีพวกเล็บคุดที่มันเป็นใบแฉกนะครับใบด่างพวกนี้มีหมดนะครับเล็บคุดทอดมันได้พวกนี้เอาไปลงเอาไปแยกให้เขาดูแล้วก็วิธีการปลูกหลังจากที่เขาเอาไปเขาก็ต้องไปปลูกถูกไหมครับหรือว่าหลังจากที่เขาเอาไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าใส่ปุ๋ยอะไรบ้างต้องเลี้ยงน้ำไหมอัดน้ำกี่โมงหรือว่าอัตราแสงที่ต้องใช้นะครับต้องหาอะไรคุมหรือเปล่าอันนี้ผมก็จะบอกจะอธิบายอยู่ในเพจอยู่แล้วนะครับลองไปเข้าไปดูก็ได้เพจเกษตรพิงเคียวนะครับกดเข้าไปแล้วก็เนี่ยผมก็จะทำแบบนี้นะครับวนๆให้ดูแล้วเราก็จะได้ลูกค้านะมันเป็นฐานของการสะสมไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าที่มาซื้อกับเราแล้ววันนี้เขาอาจจะไปซื้ออย่างอื่นของเราก็ได้ในวันหน้านะครับอย่างสวนผมเนี่ยเป็นสวนสมุนไพรเนาะเน้นปลูกพวกพืชผักสวนครัวพืชผักพื้นบ้านผักหายากพวกนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเอามากินนะครับผมก็จะทยอยปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สวนที่พร้าวนะครับสามารถไปเยี่ยมไปชมได้นะมันก็จะมีพืชผักพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็จะมีพวกพืชหลักที่ก็ยังไม่ทิ้งเนาะเพราะว่าข้าวโพดข้าวทั่วไปพวกนี้ก็ยังต้องปลูกเพื่อให้คนเก่าๆเขายังอยู่ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทิ้งไปเลยนะเขาก็จะรู้สึกว่าเราทิ้งเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปลูกกันต่อไปแต่กำไรไม่ได้เยอะนะครับกำไรจะเยอะจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกนี้นะครับพวกนี้ต้นทุนต่ำทำไมถึงต้นทุนต่ำผมจะบอกให้ว่าต้นเล็บคุดต้นหนึ่งเนี่ยนะเวลามันแตกนะครับแล้วเราตัดนะกิ่งยาวประมาณวานึงเนี่ยนะครับเนี่ยเรามาแบ่งนะตัดซอยได้นะครับประมาณคืบหนึ่งเนี่ยแค่นี้นะครับแล้วปักลงไปในกระถางนะรดน้ำอย่างเดียวนะครับจะใช้น้ำยาเร่งรากก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับพวกนี้มันโตไวแล้วมันติดง่ายแล้วเราก็เอาพวกนี้นะครับมาแพ็คมาบรรจุมาขายบางคนเขาก็ไม่มีนะครับบางบ้านเขาก็อยากกินนะบางบ้านเขาเคยทานแล้วนะครับบางบ้านก็ต้นตายไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็ใช้พวกนี้เป็นฐานอย่างต้นพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นต้นเลี้ยงเนาะปลูกไว้ก่อนเป็นต้นแม่นะครับแล้วก็ค่อยขยายพันธุ์เอาขยายไปเรื่อยๆนะครับใช้กิ่งตอนพวกนี้ใช้งานง่ายๆผมจะเน้นพวกที่มันติดง่ายเราจะได้ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็จะได้ไม่เปลืองปุ๋ยเวลาผมแนะนำลูกค้าเอาไปปลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่ามันโตได้อยู่แล้วนะครับพวกผักแพรวเนี่ยนะครับผักข้าวตองผักพื้นบ้านพวกนี้มันเป็นง่ายมันติดง่ายแล้วปลูกไปแล้วเนี่ยมันกินระยะยาวนะครับลูกค้าผมนะส่วนใหญ่ที่มาซื้อนะครับซื้ออย่างละต้น2ต้น3ต้นแล้วก็กระจายออกไปนะครับผมก็จะบอกว่าเวลาซื้อเนี่ยให้ไปทำตามนี้นะจะได้ไม่ต้องกลับมาซื้อใหม่ถ้าจะกลับมาซื้อใหม่เนี่ยก็ขอให้กลับมาซื้อใหม่ในพันธุ์อื่นนะครับพันธุ์ใหม่ๆเอาไปปลูกกันนะครับแต่พันธุ์เดิมๆเนี่ยอยากให้เอาไปปลูกแล้วมันติดไปเลยจะได้เป็นนะครับจะได้ไม่ต้องกลับมาซื้อบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นจุดเด่นของเราจะเป็นจุดเลี้ยงของสวนเรานะว่าวิธีการขายของเราเป็นยังไงนะครับลูกค้าก็จะได้กลับมาลูกค้าผมที่กลับมานะส่วนใหญ่ก็กลับมาซื้อพันธุ์อื่นนะครับพันธุ์เก่าๆเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเนี่ยเอาไปขยายพันธุ์แบบนี้นะใช้แบบนี้นะครับจะได้เป็นไปเลยเนาะแบบนี้เราจะได้มีลูกค้าจะได้มีฐานขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าก็อยู่กับเราเนี่ยนะครับมันถึงจะยั่งยืน
มีพื้นดินนะครับที่เป็นแผ่นดินของเราไปแล้วนะเราจะปลูกอะไรก็ได้นะครับความยั่งยืนอย่างแรกเลยคือมีแผ่นดินนะครับอย่างที่2คือมีลูกค้านะครับสินค้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้เราจะปลูกอะไรก็ได้นะครับแต่ขอแค่มีลูกค้ามีคนที่พร้อมซื้อกับเราเนี่ยมันถึงจะเป็นความยั่งยืนนะครับลองไปเลือกลองไปหาดูนะมันมีหลายอย่างนะครับทุกพืชทุกชนิดนะครับผมเนี่ยจบบรรณารักษ์มาถูกสอนมาอย่างหนึ่งว่าหนังสือทุกเล่มเนี่ยจะมีคนอ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะอธิบายตรงนี้เลยนะครับว่าพืชทุกชนิดนะมีความต้องการนะครับพืชทุกชนิดเนี่ยมีคนอยากได้อยู่ที่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับลองไปค้นลองไปหาดูพยายามเปิดเผยตัวเองออกมาเยอะๆนะครับว่าเราเนี่ยกำลังปลูกอะไรอยู่เรากำลังเลี้ยงอะไรอยู่นะครับเรากำลังทำอะไรอยู่เอาจุดเนี้ยไปใช้ได้กับทุกงานนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแค่พืชพวกนี้นะครับไม่จำเป็นต้องพืชแค่กระแสหลักอย่าไปเน้นพืชที่รัฐบาลส่งเสริมนะครับเพราะเท่าที่ไล่ดูสถิติมาเนี่ยบ้านผมนะเมื่อก่อนส่งเสริมอะไรรู้ไหมลำไยก็ไปแล้วนะครับส่งเสริมอะไรอีกลิ้นจี่ก็ไปแล้วนะครับตอนนี้มายางพาราคนภาคเหนือกรีดยางพาราตื่นตี 2มากรีดยางไม่มีนะเป็นแบบมันผิดวิถีชีวิตมากแล้วยางภาคเหนือกับยางภาคอื่นเนี่ยมันต่างกันลองไปดูก็ได้ว่าภาคไหนควรจะปลูกอะไรนะครับจุดไหนจุดเราอยู่แถวไหนนะครับพืชอะไรที่มันเติบโตได้ดีเติบโตได้งอกงามแล้วเราอะเวลาปลูกไปแล้วมันจะได้ไม่เหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าเอาพืชต่างถิ่นมาปลูกแล้วเวลาที่เราจะต้องการผลผลิตเวลาที่เราจะต้องบีบดอกบีบผลเขาเนี่ยมันเหนื่อยนะมันใช้สารมันใช้ฮอร์โมนเยอะนะครับแล้วมันเหนื่อยกับตัวเองเนี่ยถามว่าคุ้มไหมก็ลองไปเทียบดูนะครับทุเรียนอย่างเงี้ยถ้าจะมาปลูกภาคเหนือนะหมอนทองเนี่ยไหวหรือเปล่ามันขึ้นแล้วมันจะดีหรือเปล่าโรคนะครับแมลงใบจุดใบด่างไฟท็อปเทอร่าพวกนี้ทนได้หรือเปล่านะครับบางพันธุ์นะก็เหมาะกับแต่ละภาคนะครับลองไปเลือกลองไปหาดูถ้าใครจะปลูกอะไรนะผมอยากจะให้ความยั่งยืนเนี่ยมันอยู่ในแต่ละสวนนะครับแต่ละสวนแต่ละพื้นที่ในประเทศเนี่ยมันปลูกแตกต่างกันได้นะครับไม่จำเป็นว่าพืชอะไรที่มันมาแรงเนี่ยแล้วเราต้องไปแห่ปลูกกันทั้งประเทศนะครับมันไม่จำเป็นนะครับอะไรที่คนแห่ไปเนี่ยพยายามถอยออกมานะครับเพราะมันอาจจะเป็นแค่กระแสนะมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับเราในระยะยาวจริงๆนะครับลองไปดูนะพืชเนี่ยบ้านเรามันเยอะมากนะครับมันมีอะไรให้ปลูกให้ทำให้เกษตรกรเราค้นหาเนี่ยเยอะมากอย่าไปติดอยู่กับแค่พืชบางอย่างบางตัวนะครับความมั่นคงเนี่ยมันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองนะมันไม่ใช่ว่าใครจะมายกยื่นให้เรานะครับมีออนไลน์ซัพพอร์ตนะครับมีพื้นที่ของเรานะครับมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มของเราเองนะครับพวกนี้คือความมั่นคงจริงๆคือความยั่งยืนจริงๆนะครับแล้วที่เหลือมันก็คือการจัดการของเราละจะเป็นปุ๋ยเท่าไหร่จะเป็นค่าต้นกล้าต้นอะไรเท่าไหร่ค่าขนส่งเท่าไหร่เราจัดการได้หมดเพราะเรามีลูกค้าแล้วนะครับออนไลน์เนี่ยผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับย้ำและตอกเข้าไปนะออนไลน์ทุกคนเข้ามาอยู่ในออนไลน์อยู่แล้วนะครับทำไมไม่เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในออนไลน์บ้างเอาสวนเราเข้าไปนะครับทำเพจทำอะไรลงไปวันหนึ่งมันจะมีลูกค้าเข้ามาหาเราเองนะครับอย่าไปรีรออย่าไปอายอย่าไปกลัวว่าทำไปแล้วมันไม่มีใครมาซื้อนะครับมันมีช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่งนะเขาขายต้นกล้าของฝรั่งนะครับฝรั่งอย่างเดียวนะฝรั่งแต่ว่ามีประมาณ2 สายพันธุ์นะครับเขามีพื้นที่อยู่2 งานมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมจำชื่อช่องไม่ได้ขออภัยจริงๆนะครับอยากแนะนำเหมือนกันแต่ว่าจำชื่อช่องไม่ได้จริงๆนะครับมีเขาขายฝรั่งนะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับคลิปที่เขาลงเนี่ยเช้ามาเขาก็จะมาถ่ายฝรั่งในสวนให้ดูนะครับถ่ายการตอนบ้างนะครับรดน้ำแล้วก็พูดไปถ่ายฝรั่งอย่างเดียวทั้งปีนะครับเกี่ยวกับฝรั่งทั้งนั้นเลยยอดวิวเขานะผมจะบอกให้หลักร้อยก็มีหลัก10ก็มีหลักพันก็มีหลักหมื่นก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เยอะนะครับเหมือนผมเลยหลักร้อยอย่างเงี้ยนะครับหลัก10เงี้ยนะครับแต่ลูกค้านะครับเข้าหาเขาตลอดนะครับเพราะเขามีความมั่นคงในภาระในหน้าที่ในงานของเขานะครับลูกค้าเนี่ยที่ต้องการซื้อฝรั่งนะครับโทรหาเขานะครับบางทีเนี่ยก็ให้ไปปลูกที่สวนบางทีก็สั่งกล้าพันธุ์จากเขารายได้ต่อเดือนรายได้ต่อปีเขาเนี่ยเยอะมากนะครับลองไปส่องดูได้นะฮะเหมือนกันนะครับเราก็ต้องทำเราก็ต้องเดินหน้าแบบนั้นเหมือนกันสวนเรามีอะไรบ้างสวนเราปลูกอะไรมุ่งเข้าไปนะครับหาออนไลน์แล้ววันหนึ่งเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาหาเราเอง
อย่าไปกลัวอย่าไปอายนะครับความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาจากมือของเราเองนะพยายามเปิดเผยสวนเราเข้าไปนะครับอย่าไปค้าขายทางเดียวถ้าวันนี้เรายังเจอแต่พ่อค้าคนเดิมนะครับเราเจอเขามาเนี่ย5 ปี10 ปีละชีวิตเรายังไม่เปลี่ยนแปลงเลยถูกไหมชีวิตเรายังอยู่เหมือนเดิมเลยเพราะนั้นเนี่ยเราต้องไปหาเจ้าใหม่เราต้องไปหาคนใหม่ๆเติมเข้ามาในชีวิตนะครับเติมลูกค้าเนี่ยเข้ามาในชีวิตตัวเองเติมลูกค้าเข้ามาในสวนนะครับแล้ววันนึงเนี่ยความมั่นคงความยั่งยืนจะกลับมาที่สวนเราเองนะ